มองลงไปนะที่มีเธอข้างฉันยังอยู่ตรงนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูเก่าแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าวางอยู่ตรงนั้นมันคือของขวัญที่เธอเคยให้ฉันเธอจะจำได้บ้างหรือเปล่าอันนี้เท่าไหร่อะคะ 5,000 บาทครับ 5,000เลยเหรอวันแค่นี้นะสกปรกอีกต่างหาก คุณรู้ไหมครับไทยเราเคยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมด้วยนะครับ ไหลทวัชชัยยิงเลยครับ ลูกบอลลูกนี้เคยเป็นของคนคนหนึ่งมาก่อนนะครับ ในเรื่อง Good Old Day ครับคริสรับบทเป็นเฮครับผม พิมพ์รับบทเป็นไหมค่ะเราเป็นเจ้าของร้านขายของเก่านั่นแหละครับก็คือธุรกิจที่เราเปิดขึ้นมาตามแพชชั่นของเราเนี่ยแหละครับแต่บังเอิญว่าในระหว่างที่เราเปิดร้านนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาจะเอาของเก่าของเขาเนี่ยมาขายซึ่งก็เป็นของที่มีความทรงจำของทุกคู่ในเรื่องนี้เลยครับเราก็อาจจะมีโอกาสได้ยินหรือรับรู้เรื่องของพวกเขาหรือว่ามาช่วยแก้ไขปัญหาบางอย่างบ้างอะไรเงี้ยครับถามจริงเหรอนั่งมาตั้งนานแล้วไม่เห็นลูกค้าเลย ขายได้บ้างปะเนี่ยคือเหมือนจริงๆแล้วหลักๆเลยคือร้านนี้เหมือนเป็นคอของเรื่องอะที่เจ้าของร้านอยู่กับที่แล้วมีตัวละครอื่นๆเวียนเข้าไปในร้านแล้วเป็นเรื่องที่1เรื่องที่2เวียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันจะมีวันหนึ่งที่เมลเนี่ยเดินสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปในร้านของเก่าร้านนี้เดินเข้าไปแล้วก็ไปงอแงกับเจ้าของร้านอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านก็เกิดการชวนคุยกับเขาไปเรื่อยๆซึ่งคนเจ้าของร้านเนี่ยก็คือพี่คริสอะไรเงี้ยค่ะเราก็ชวนคุยไปเรื่อยๆก็ถามนู่นถามนี่เพื่อที่จะถ่วงเวลาให้ตัวเองกลับบ้านได้ช้าที่สุดแต่ว่าจากการที่ให้ตัวเองกลับบ้านช้าที่สุดเนี่ยมันเกิดบทสนทนาที่มีความหมายมากๆเกิดการเล่าเรื่องของสิ่งนั้นว่ามันมีความหมายยังไงเกิดการแบบตั้งคำถามกับชีวิตเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกเรื่องมันมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าของมันของในแต่ละอันอยู่แล้วยิ่งเราผูกพันกับบางอย่างมากแค่ไหนเมื่อเรารักษามันเอาไว้ไม่ได้สุดท้ายก็ยิ่งเจ็บปวดครับในเรื่องรับบทเป็นภูนะครับภูก็เป็นคนที่โลกหม่นหมองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีกำแพงในความสัมพันธ์สูงมากรับบทเป็นมินนะคะ เป็นผู้หญิงโลกสดใสเข้าไปเติมเต็มชีวิตของภูนะคะทำให้เรื่องนี้แบบสดใสขึ้นค่ะตอนนี้คุณยังมีเครื่องเล่นอยู่บ้างเคยซื้อไว้นะแต่ก็ใช้ไม่ได้อะแล้วคุณจะเก็บไว้ทำไมอย่างนั้นอะผมมองว่าตัวละครภูเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่มีปมในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลยเพราะว่าปมของเขาผมมองว่าตัวละครมินมันเป็นตัวละครที่บวกมาคือคิดบวกรู้สึกว่าโลกนี้มีแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะค่อนข้างตรงข้ามกับตัวภูกับทุกอย่างเลยเป็นแม่เหล็กคนละขั้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าเขาเป็นตัวแทนของคนแบบไหนจริงๆก็คงเป็นแบบก็คงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แค่เป็นคนคิดบวกและอาจจะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไร EQ ที่แบบสูงรู้จักวิธีการแก้ไขกับปัญหาได้ดีก็เลยเป็นคนที่ไม่เก็บกดไม่หม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมนึกออกนิดนึงในตัวของภูผมว่านิยามที่มันพูดได้ง่ายคือเป็นโรคเหมือนกลัวความสัมพันธ์นะครับดูท่าจะเจอมาหนักนะครับหนักดิคนอยู่ประเทศนี้ไม่หนักเลยด้วยหรอนี่คุณรู้ป่ะว่ากรุงเทพไปนะเป็นเมืองอันดับต้นๆของโลกเลยที่คนทำงานหนักมากแล้วคุณรู้ป่ะวัดจากอะไรบ้างวัดจากจำนวนชั่วโมงคนทำงานจำนวนเวลาระบบขนส่งเงี้ยประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะคนก็ไม่ต้องเหมือนเราเลยที่แบบบ้างานขนาดเนี้ยแล้วคุณลองคิดดูดิพอเราไม่มีเวลาใช่ไหมเราจะไปหาความสุขจากที่ไหนวะของสำคัญของเรื่องเรานะคะเป็นลูกบอลนะเพราะว่ามันจะมีปีหนึ่งที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมนะคะก็เป็นลูกบอลเอเชียนเกมแล้วลูกบอลนั้นก็คือลูกบอลที่
แม่ของภูซื้อให้แม่ของภูก็คือพี่ต่ายเป็นพักครับซื้อให้ ก็เป็นที่มาก็จุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครภูเนี่ยรู้สึกกลัวความสัมพันธ์ เอาในพาร์ทของนักแสดงก่อนละกันเนาะก็ แต่เป็นเรื่องแรกที่เราเล่น ใช่ ด้วยกันคือผมได้ยินชื่อเสียงของฟ้ามาพอสมควรนะว่าแบบเขาเล่นกับพระเอกในค่ายไปหลายคนแล้วก็ไม่เคยได้มาเจอผมสักที ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ถามคนอื่นหรอกครับว่าฟ้าทำงานยังไงหรือว่าอะไรยังไงแต่รู้ว่าฟ้าเก่ง แล้วผมก็จากที่ทำงานนั้นผมรู้สึกว่าฟ้าเก่ง ขอบคุณค่ะ คือ พี่ลีเขาก็เป็นพระเอกต้นของค่ายเราอยู่แล้วนะคะ คือลีถนัดนี่อยู่ยั่งยืนมากอยู่มานานอยู่ก็เป็นตัวยืนของเกือบจะทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะรู้สึกว่าทำงานพี่ลีเราทำงานง่ายคือหมายถึงว่าในพาร์ทการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเป็นกังวลเลยคือเราแบบไว้วางใจทำงานกับเขาได้แบบสบาย แล้วก็รู้ว่าแบบเขาไม่แบบเก็บไปคิดอะไรมากอะไรเงี้ยคือทำงานกันแบบสบายใจอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องก็จะมีพี่ต่ายเป็นพักก็เป็นแม่ผมคือเรื่องนี้มันค่อนข้างกระชับนะคะนักแสดงจะไม่ได้แบบล้นมากคือจะมีกันอยู่ไม่กี่คนเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งเขาก็จะเจาะลงไปที่ครอบครัวของเขาเลยเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีเยอะมากการทำงานกับกองเล็กๆนักแสดงเล็กๆแล้วกันเนาะกับไม่กี่คนก็เป็นการทำงานที่ง่ายมากนะเรียกว่านักแสดงน้อยยิ่งน้อยยิ่งทำงานง่ายมากเพราะว่าเรามีต้องจัดการกับแค่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บวกกับว่าพอเป็นพี่ต่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกเลยสบายแหละค่ะต้องบอกว่าพี่ต่ายเป็นเดอะแบกเหมือนกัน หนักหลังหักแล้วใช่แบกทุกคนเลยครับในเทคเดียวผ่านดีใจกลัวจำไม่ได้ใช่ไหมข้อที่2นึงแม่ต่ายบอกแล้วว่ามันเป็นทุกกองจริงๆนะชอบให้เป็นซีนกินข้าวหลังจากเราเบรกกินข้าวตอนเย็นเสร็จปุ๊บซีนต่อไปค่ะฉากกินข้าวแล้วก็ต้องกินอย่างอร่อยก่อนหน้านี้ซัดสเต็ปทุกที่เลยหิวพอพูดถึง relationship คนก็จะคิดถึงแฟนคนรักอะไรเงี้ยแต่เราจะลืมมองกลับไปที่แบบคนในครอบครัวเราโดยเฉพาะคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแบบถ้าคนดูจะได้อะไรก็อยากให้ได้เรื่องของว่าวันนี้เราได้กลับไปถามคนที่บ้านแล้วหรือยังว่ากินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนอกจากสิ่งที่ฟ้าพูดไปเป็นเรื่องของบทเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ผมมองอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของการก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดปมตรงนั้นบทเรียนทุกอย่างมันรวมมาจนเป็นเขาเรียกว่าทางออกของมันน่ะผมว่าหลายคนก็จะมีปมในเรื่องของพวกนี้แล้วก็ผมว่าเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยเชียร์ให้หลายคนรู้สึกว่าเราต้องมูฟออนไปจากมันมองดูไปนะที่มีเธอข้างฉันยังอยู่ตรงนั้นแม้ว่าวันนี้จะดูเก่าแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าวางอยู่ตรงนั้นมันคือของขวัญที่เธอเคยให้ฉันเธอจะจำได้บ้างหรือเปล่าฉันอยากซื้อของชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะราคาแพงเท่าไหร่ฉันก็จะซื้อตั้งแต่สมัยอยู่ชมรมแล้วคิงนะคิงหนาว่าทายเก่งกว่ากูไม่เห็นเคยได้เห็นรูปเลยทีเรื่องที่กูอยากให้จำนะอย่าลืมบอกมันดีกูลืมอะไรอ่ะเพียงก็ที่บ้านเพียงจะเป็นร้านถ่ายรูปแล้วก็รับล้างรูปฟิล์มนะคะแล้วก็เพียงก็เหมือนพอจบมาก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าตัวเองจะไปทำงานต่อที่กรุงเทพหรือว่าจะอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำร้านล้างรูปดีเพียงกลับช่วยงานฟ้าชั่วคราวค่ะเดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้วพอดีว่ามีบริษัทจองตัวรอเรื่องงานอยู่ครับผมรับบทเป็นแจ๊บนะครับก็เป็น Boy Next Door นะครับเป็นเพื่อนหนุ่มในวัยเด็กของเพียงครับผมก็มีความเป็นลูกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตอนนี้สืบทอดกิจการร้านบะหมี่นะครับก็มีความเป็นหนุ่มใจดีขี้เล่นเป็นกันเองแล้วก็มีความจริงใจครับโคตรน่ากินอ่ะเป็นไงมึงว่าน้ำซุปร้านกูอร่อยไหมอร่อยสูตรแม่มึงอ่ะปังมันไม่ใช่สูตรแม่กูเลยเว้ยอันเนี้ยสูตรกูสวัสดีครับวุฒินะครับก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ที่ทำงานของเพียงนะครับผมแล้วก็คาแรคเตอร์ของผมก็จะมีความเหมือนมุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่างานคือสิ่งสำคัญยังไงก็มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเหมือนก็มีความแอบชอบเพียงด้วยครับก็ถ้าสมมติคือจริงๆอ้ายเป็นเส้นเรื่องหลักเนอะคือมันคือการเติบโตของชีวิตอ้ายส่งผมเนี่ยเป็นอาจจะเป็นพาร์ทในความผูกพันความทรงจำในวัยเด็กของอ้ายแล้วก็มีเรื่องที่ยัง
ไม่ได้เคลียร์ใจกันเรื่องที่อาจจะต้องกลับมาสะสางกันอย่างเงี้ยส่วนพลอยเขาจะเป็นพาร์ทของตอนที่อ้ายเติบโตไปเป็นพาร์ทในด้านความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของอ้ายที่แบบไปทำงานในเมืองหลวงอะไรก็จะอุ้ยเมืองหลวง ไม่เหมือนนี่ ควันและฝุ่นมากมาย เหมือนถ้าแบบว่าเปรียบชีวิตว่าเป็นเส้นตรงอะครับ อันนี้เขาก็จะอยู่ในพาร์ทของเด็ก ใช่ แต่ก็ยังคงเป็นเส้นบางๆที่คู่ขนานกันอยู่ ใช่ ส่วนผมก็จะมาในตอนที่เพียงโตแล้ว แล้วก็แบบเหมือนก็แบบมาทำงานด้วยกันมันก็เกิดความแบบรู้สึกดีให้กันมากกว่าอะไรเงี้ยใช่คือเริ่มเรื่องมาเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ experience ชีวิตในกรุงเทพแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบไปทำงานที่กรุงเทพแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยเราก็ยังต้องกลับมาที่บ้านเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยคุณพ่อก็จะป่วยด้วย เราก็เลยเหมือนติดว่าเราก็ยังอยากดูแลคุณพ่ออยู่ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเหมือนลังเลในการตัดสินใจว่าเราจะอยู่ทำงานที่บ้านเพื่อดูแลคุณพ่อไหมแล้วก็อยู่กับครอบครัวหรือเราเลือกไปทำงานในกรุงเทพงานที่เราแบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราอยากทำแต่เราต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเขาจะไปตามความฝันของเขาก็คือแบบได้ทำงานที่เขาอยากทำแล้วก็ได้อยู่กับคนที่เพิ่งมาเจอกำลังแอบชอบอยู่หรือว่าจะกลับมาอยู่กับความผูกพันความทรงจำวัยเด็กความสบายใจแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวอะไรชีวิตเขาอะไรมันก็คือเหมือนจุดที่ต้องเลือกอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นจุดผมว่าเป็นจุดที่หลายๆคนเจอกับเหตุการณ์อะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันใช่ค่ะก็ของสำคัญในตอนนี้นะคะก็คือกล้องฟิล์มกับกากฟิล์มค่ะก็จริงๆแล้วแจ๊บเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วัยมัธยมแจ๊บจะเป็นคนชอบถ่ายรูปมากจริงๆเราก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันแต่ว่าเราชอบกล้องดิจิตอลแต่ว่าแจ๊บไปชอบกล้องฟิล์มทีนี้แจ๊บก็เอารูปมาให้เราล้างแต่ว่าเราไม่ได้ล้างไอ้กากฟิล์มตัวนั้นนะมันก็เลยเป็นของสำคัญที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วล้างออกมาแล้วรูปพวกนั้นอะในฟิล์มทั้งมวลนั้นมันมีอะไรบ้างก็เนี่ยแหละครับมันเป็นกากฟิล์มแล้วก็ม้วนฟิล์มเนี่ยเหมือนเป็นแบบความสัมพันธ์และความทรงจำของคนสองคนนี้ซึ่งมันยังไม่ได้ถูกสะสางดีอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กถูกป่ะแล้วก็ชอบถ่ายรูปมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจุดที่ต่างกันก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลือกทางที่ไม่เหมือนกันพอจุดที่มันเลือกไม่เหมือนกันนี้มันเลยทำให้สองคนแบบห่างกันไปแล้วก็ความทรงจำในกากฟิล์มมันก็เหมือนถูกพอสไว้อะไรเงี้ยในช่วงระยะเวลาที่เหมือนเราเรียนจบมัธยมไปเราก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพเราก็ไปเจอพี่วุฒิเป็นรุ่นพี่ที่คณะโดยที่พี่วุฒิเนี่ยเขามีบริษัทของเขาอยู่ที่กรุงเทพไปแล้วก็เลยเป็นเหมือนชายพี่วุฒิก็ชวนมาร่วมงานแล้วจริงๆเหมือนเราก็แอบกุ๊กกิ๊กกับเขาด้วยนั่นแหละแล้วก็แอบชอบเขาอยู่เราก็คาดหวังว่าเราก็อยากจะสานสัมพันธ์ด้วยแล้วก็อยากจะทำงานอยู่กับเขาด้วยเพราะเขาก็เป็นคนที่ทำงานเก่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของฝั่งนี้คือจริงๆตัวพี่วุฒิเนี่ยจะมีบทบาทกับเพียงในเรื่องการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเพียงเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเราโตมาที่ต่างจังหวัดแล้วเรารู้สึกว่าเรามาเรียนในกรุงเทพแล้วรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่เราต้องการมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแต่พอเรามาลองทำจริงๆแล้วแบบมีเหตุต้องกลับไปที่บ้านอีกทีมันเหมือนมีความเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยทำให้เกิดความลังเลก็ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือเนี่ยแหละครับมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะเบสิกแต่สุดท้ายแล้วว่ามันตอบไม่ได้ว่าการเลือกแบบไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเนอะเพราะฉะนั้นมันไม่มีบอกว่าการเลือกอันนี้คือถูกการเลือกนี้คือผิดแต่มันคือคนนี้จะเลือกอะไรมันคือแบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบผมอาจจะเป็นคอมฟอร์ตโซนที่ทำไมเธอไม่ออกจากคอมฟอร์ตโซนไปอยู่นี่บ้างล่ะแต่ว่าบางทีเขาเรียกว่าอะไรเดียวโอกาสในบางเรื่องมันอาจจะแบบไม่ได้มีตลอดไปก็ได้สุดท้ายพอเขาได้กลับมาเจอความอบอุ่นความผูกพันในแบบเดิมมันทำให้เขาลังเลที่จะเลือกระหว่างสิ่งที่เขาตามหามาตลอดหรือว่าความอบอุ่นใจในวัยเด็กของเขาอะไรเงี้ยครับก็ฝากเอาใจช่วยเพียงด้วยนะครับแล้วก็เอาใจช่วยแจ็คด้วยนะครับพี่ฟูดด้วยก็ได้ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่คนดูจะสามารถรับรู้ได้นะคะนอกจากความสัมพันธ์แล้วก็การตามหาความฝันของตัวเองนะคะก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าเพียงเนี่ยอย่างที่บอกว่าเพียงก็จะมีคุณพ่อที่อยู่ด้วยกันนะคะก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวมันอาจจะมีแฮปปี้บ้างไม่แฮปปี้บ้างแต่สุดท้ายแล้วครอบครัวก็คือครอบครัวดังเวลาได้พาฉันย้อนไป